นะครับกำลังเอฟซีโอ้โหมากลับมาแล้วนะกลับมาแล้วนะหายเอฟซีแล้วกดรัวก่อนเอฟซีเหมือนเดิมนะ
ทำอะไรผมจะทำเป็นรั้วรอบๆแล้วก็จะวางบันไดตรงนี้ไม่ให้มอนสเตอร์เข้ามาแล้วก็วางผิดทางตัดก่อนแล้วก็วางเลยนี่แค่นี้ก็เข้าได้แล้วแล้วก็เอาบันไดมาวางไว้แค่นี้เราก็ขึ้นได้แล้วนี่ไงมอนเตอร์ไม่สามารถเข้ามาได้เพราะมันเปิดประตูไม่เป็นทำอะไรต่อไม่มีอะไรทำจากบ้านไม่ออกเลยว่าจะทำอะไรดีขอคิดก่อนนะคิดไม่ออกทำอะไรดีเราขึ้นบ้านกันดีกว่าคิดไม่ออกเหมือนเดิมคิดออกจากบ้านหาของนี่ไงระวังตรงนี้ระวังตรงนี้ด้วยทีนี้ก็เสร็จสับขอขุดดินออกก่อนเดี๋ยวมันกระโดดข้ามมาทีนี้ก็สวยงามละสวยงามอลังการชื่อ
เคจัดเสร็จเรียบร้อยขอเผาเนื้อก่อนหิวจะตายอยู่แล้วเผาเสร็จหรือยังจะตายแล้วอุ้ยแกะขอฆ่าก่อนมาให้ฆ่าซะดีๆมาให้ฆ่าซะดีๆแม่แม่ตามหาแกะต่อโอ้ยนี่สองตัวเลยอืมแกจะไปไหนกลับมานี่นะอืมโอ้กลับบ้านกลับบ้านก่อนกลับบ้านก่อนกลับบ้านเร็วกลับบ้านเร็วอุ้ยเจอแกะอีกแล้วสองตัวเลยอืมไอ้แกะโอ้วิ่งเอาเปิดประตูดีกว่าอืมขึ้นบ้านกันเลยดีกว่าทุกคนครับผมมีข่าวร้ายจะบอกนะครับก็คืออันนั้นนะครับผมจะลงคลิปไหมครับ EP ละหนึ่งอาทิตย์นะครับผมจะมีเฉพาะวันเสาร์นะครับวันเสาร์1 วัน 1 อาทิตย์นะครับไม่ใช่1 วัน 1 คลิปนะครับทุกคนต้องรอกันหน่อยนะครับอันนี้ผมก็จะลงคลิปเดียวนะครับเสาร์อาทิตย์ผมจะลงไม่ค้างนะครับแต่วันอาทิตย์ไม่ต้องรอหรอกครับผมไม่ลงครับวันอาทิตย์ผมขี้เกียจข่าวร้ายก็จบแล้วนะครับส่วนข่าวดีนะครับข่าวดีผมชื่อว่าปังปอยครับอ่าฮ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 ่าอืมเห็นไหมครับเตียงนอนดีกว่านะนี่เลยครับเลยครับปุ๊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 บเตียงนอนสีแดงทุกคนเป็นเหมือนผมไหมครับก็คือถ้าจะเล่นไมค์ครับและสร้างเตียงนอนจะเอาเตียงนอนสีแดงตลอดเพราะมันเป็นผมคิดว่ามันเป็นต้นฉบับของไมค์ครับเตียงนอนส่วนสีอื่นมันไม่เกี่ยวทุกคนคิดเหมือนผมไหมเห็นไหมโอ้น้องหมูน้องหมูทีนี้ก็จะคราฟเตียงนอนสีเหลืองมาเก็บดอกไม้เลยขอหาแกะก่อนแม่อยู่ไหนแม่
ที่จริงเตชินมันชื่อจริงของผมปังปอนชื่อเล่นผมนะครับอืมเดี๋ยวขอปรับปรุงก่อนนะครับขอปรับปรุงก่อนปรับเสร็จเรียบร้อยนะครับดีขึ้นเยอะเลยโอ้ว้าวแมลงปอ2 กิโลอ้าอ้าอ้าแมลงปอ2 กิโลเคยได้ยินไหมครับอ้าอ้าอ้าแมลงปอ2 กิโลลงต่อดีกว่ามันคือสงครามซอมบี้เมื่อคืนนี้เนี่ยไม่มีฐานขอขุดหน่อยละกันขุดเลยกระโดดไม่ถึงนั้นปีนบันไดเอาละกันโอ้ยมีอีกโอ้ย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 ตัวอะไรกัดซอมบี้หรือเปล่าโอ้ยซอมบี้จริงด้วยออกไปนะโอ้ยโดนไฟไหม้มีเหล็กอีกไหมอยากได้เหล็กขอวางทอสก่อนโอ้ไม่เห็นมีเหล็กเลยน่าเสียดายนั่นมันลามะทำยังไงถึงให้ลามะมันไปอยู่ตรงนั้นเนี่ยไอ้ชาวบ้านขุดหินก่อนนะแล้วก็ขุดโอ้ยอันนั้นไม่ขุดมันนั้นไม่เอาเลยกาแฟกาแฟตุ้งสาวรือตุ้งสาวรือเก็บก่อนตู้ค้างคาวว้าวมันกัดหรือเปล่าทุกคนไม่มีทางขึ้นงั้นขึ้นตรงนี้ได้ขึ้นไม่ได้ลองใหม่อีกทีได้วางบันไดเลยวางแค่นี้ก็ได้จะมืดแล้วเข้าบ้านก่อนจะมืดแล้วขอเข้าบ้านวิธีนี้กันครับทอสก่อนนอนดิ